วัสดีค่ะโบโบนะคะวันนี้เรามาดูกันว่าทำไมคนไต้หวันถึงไม่แต่งหน้าโบโบว่าคนไต้หวันเนี่ยเขาหน้าตาดีกันมากเลยนะคะแต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่ค่อยแต่งหน้ากันวันนี้เราลองไปถามความเห็นเขากันดีกว่าค่ะ你每天化妆吗？哦，我不每天化妆，不一定哎，看心情。为什么不每天化妆？懒惰啊，而且化妆回家还要卸妆，好麻烦哦。因为上班一整天很累，如果回家还要卸妆很麻烦。你觉得化妆怎么样？化妆会让一个人看起来更漂亮、更有精神。化妆会很开心啊，就是如果早上起来有时间，然后心情也很好的话，就慢慢化，然后就看自己，就是就那个过程很开心吧。你什么时候化妆？周末的时候，比方说要跟朋友去吃饭啊，还是不一定哎，就不知道。哦，可是你今天有化妆，有看到看吗？是哦，眉毛。看不出来。我今天擦了防晒啊，还有画眉毛啊。哦，好，擦防晒也算化妆哦。当然。你不觉得不化妆很像没穿衣服吗？我觉得还好，因为一开始就没化妆，别人就习惯你素颜，所以不会像没穿衣服。哈？怎么会？不会啊！啊，可以戴个口罩。如果觉得不想被熟人发现的话，就戴个口罩。所以我常常看到台湾女生戴口罩是她们没有化妆吗？这个我不知道哎，不一定，因为台湾空气不好啊，然后有时候怕被传染感冒什么的。好，你不觉得你化妆会更漂亮吗？我现在不漂亮吗？有的时候会，所以我周末的时候化妆，就是让自己看起来漂亮一点，一个星期漂亮一天就好了。会啦，就画完之后会觉得好像比较有精神，然后更有自信。จ้า 你不觉得你的妆太浓了吗？还好啊，看你跟谁比咯。跟台湾人比的话，可能会有一点东西，可是我自己觉得还好，开心就好啊。你不觉得每天化妆很浪费时间吗5分钟就好了，不会浪费时间，哦化妆很快。那你喝醉以后卸妆不会觉得很麻烦吗？喝醉以后，ทำไมต้อง喝醉以后？很醉的话不卸ก็ได้ 可是如果一点点醉ก็ไม่เป็นไร还习惯了，习惯就好。从高中就画到现在好几年了，所以就习惯了。แล้วรู้สึกยังไงที่ รู้สึกยังไง คนไต้หวันไม่แต่งหน้า คนไต้หวันไม่แต่งหน้า แบบว่าเวลาเดินผ่านก็จะรู้สึกว่าอายุเท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนหยีตอนหยีมาตอนปี 1อะแบบหยีแต่งหน้าปกติใช่ไหมอ่อนกว่านี้อีกเพราะว่าไปแบบ orientation camp ของที่คณะเว้ยแต่งแบบเหมือนมีแค่คิ้วกับมาสคาร่าไม่มีอายไลเนอร์ด้วยซ้ำนะคือถ้าอยู่ที่ไทยนี่คือแต่งแบบไปตลาดว่างั้นแล้วเสร็จเพื่อนเหมือนแบบปี 1ไงคนก็แบบทำความรู้จักกันว่าถามว่าอายุเท่าไหร่ตอนนั้น18ป่ะปี 1เหมือนน่าจะ17 18ประมาณนั้นน่ะแล้วก็ถามแล้วเขาก็ให้แนะนำตัวไงหยีก็แบบ18แล้วเขาก็แบบฮะ18อย่างนี้เว้ยหยีก็แบบน่า不然你觉得我几岁เขาบอกว่า至少นะคะ至少24หยีแบบว่า24นี่คืออะไรเรียนจบแล้วป่ะตอนนั้นเพิ่งปี 1เว้ยยังไม่เรียนปี 1เลยแล้วเขาก็เหมือนแบบคงเห็นว่าเป็นหนงจังเม่อะไรอย่างงี้มั้งแล้วพอหลังๆตอนแบบปี 1จบเทอมอ่ะก็เริ่มแต่งหน้าน้อยลงเพราะว่ารู้สึกว่าเพื่อนในคณะไม่แต่งคือแบบทั้งคณะนะทั้งคณะไม่ใช่แค่ทั้งชั้นทั้งคณะปี 1ถึงปี4ยีเป็นคนที่แต่งหน้าคนเดียวในคณะค่ะแล้วก็แบบจะเป็นคนที่แบบดูแรดที่สุดในคณะแต่จริงๆแล้วมันก็เฉยๆปะหลังๆก็เลยรู้สึกเกรงใจเพื่อนก็เลยแบบแต่งน้อยลงแต่พอกลับไทยก็รู้สึกไม่โอเคอ่ะทำไม
ทำไมต้องทำให้ตัวเองทุเรศวะอายอะออกจากบ้านก็ต้องแบบแต่งหน้านิดนึงบ้าเป็น culture ทีนี้ก็ได้ฟังความเห็นของคนไต้หวันกันแล้วใช่ไหมคะ ก็คือคอนเซปต์การแต่งหน้าของเขาก็ไม่ค่อยเหมือนคนไทย อย่างเช่นบางคนเขาแค่ทาครีมกันแดดเขาก็ถือว่าเขาได้แต่งหน้าแล้วอย่างเงี้ยแล้วโบก็คิดว่ามันจะมีอิทธิพลมาจากสื่อทีวีด้วย เพราะว่าดาราเขาเนี่ยจะแต่งหน้าไม่ค่อยเข้ม คนไต้หวันเขาก็เลยไม่ค่อยแต่งหน้ากัน แต่ส่วนคนไทยก็จะแบบดาราก็จะแต่งเข้มเห็นไหมคะคนไทยก็จะชอบแต่งหน้าอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ว่าอันไหนไม่ดีเนาะแล้วแต่เราจะชอบ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจให้ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าอยากเรียนภาษาจีนสนุกๆแบบนี้อีกก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยพวกเราจะมีวิดีโอมาอัพให้ดูใหม่กันทุกวันพุธนะคะนอกจากทาง YouTube แล้วเราก็ยังมี Facebook ด้วยพิมพ์คำว่ากวนจีนเป็นภาษาอังกฤษหรือพิมพ์ภาษาไทยว่าเจอโบกวนจีนก็ได้นะคะสุดท้ายนี้ทุกคนรู้สึกยังไงกับเรื่องแต่งหน้านะคะช่วยส่งความคิดเห็นมาที่ด้านล่างวิดีโอนี้เลยแล้วก็วันนี้เท่านี้ก่อนเจอกันครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ你每天化妆吗？就是开始录了。哦，真的，对不起，就再一次。没关系，好好，然后都没按。